แกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงชายใดได้กึ่งแกลงแรงอยากให้ไฟฟันฮ่าสวัสดีค่ะมาพบกับการอีกแล้วนะคะและรายการพรุ่งนี้ฉันจะลดความอ้วนค่ะอย่าเพิ่งกดเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะไม่ใช่รายการภาษาไทยที่ไหนนะคะวันนี้นะคะก็ยังเป็นการคนเดิมกับเพิ่มเติมคือมากินอาหารชาววังนั่นเองก็เลยต้องทำตัวให้เรียบร้อยเหมาะสมกับชาววังนิดนึงนะคะแต่จะเป็นอาหารอะไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่านะคะบรรยากาศก็ดีๆตามเข้ามาเลยค่ะสลาคำเนี่ยนะคะเป็นร้านอาหารไทยแท้ต้นตำรับชาววังเลยนะคะได้ว่าได้รับความสนใจจากหลายๆที่เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวต่างชาตินะคะหรือแม้กระทั่งเชื้อพระวงศ์นะคะก็ให้ความสนใจมาทานที่นี่กันทุกคนแล้วนะคะและยังไม่พอนะคะที่นี่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบ้านเก่าถูกตกแต่งให้เป็นร้านอาหารนะคะบรรยากาศเนี่ยก็ดูโปร่งสบายแล้วก็ดูอบอุ่นมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้อยากนั่งข้างในข้างนอกนะคะก็มีให้นั่งกันแบบชิลๆรับลมเย็นๆด้วยล่ะค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปกินอาหารกันเนี่ยนะคะไปพบกับช่วงร้านนี้ก็อร่อยนะจ๊ะกันก่อนนะคะและระหว่างนี้นะคะไปขอเดินดูรอบๆก่อนแล้วกันค่ะสวยจังเลยว่ามาที่นี่นะคะต้องพามากินอะไรอะไรอร่อยแน่นอนแต่บอกไว้ก่อนนะคะว่าตอนนี้อยู่นี่เลยร้านส้มตำปลาเผาขนมจีนชื่อร้านว่ากุดละลมอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านพอดีค่ะแต่บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าไม่อยากพูดเลยมากเลยตรงนี้คืออยากเข้าไปแล้วกลิ่นชวนแบบชวนดึงหัวเข้าไปมากเลยตามมาดีกว่าค่ะว่าจะมีอะไรอร่อยป่ะคือแบบหิวมากเลยแต่ว่าไม่รู้จะสั่งอะไรแล้วก็เห็นนี่ก็งงคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอะคะเป็นผัดหมี่อะค่ะแบบไว้กินกับส้มตำอะผัดหมี่ไว้กินกับส้มตำอุ๊ยงงมากอันนี้เป็นน้ำยาขนมจีนน้ำยาขนมจีนทั้ง2หม้อใช่มั้ยคะมีไก่แล้วก็มีส้มตำเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะคือเดี๋ยวพี่จัดมาให้หนูเลยละกันเพราะหนูก็ไม่รู้จะกินอะไรเหมือนกันเอาที่แบบว่าขึ้นชื่อของที่นี่เลยได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปนั่งรอที่โต๊ะนะคะขอบคุณค่ะว้ายสวยกะกินฟรีมากโอ้ยแซ่บๆและเยอะๆขนาดนี้นะคะมาได้เลยค่ะที่ชัยภูมินะคะและก็นี่เลยตรงข้ามกับหมู่บ้านกุดละลมนะคะคือก่อนเข้าตัวเมืองเลยประมาณ5กิโลขับมาได้เลยอยู่ตรงข้ามกันเลยนะคะรับรองว่าอาหารเนี่ยเด็ดมากดีมากจริงนะคะแต่วันนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะไปสถานที่ท่องเที่ยวที่พี่เขาแนะนำนะคะเช่นศาลพญาแลนี่เลยนะคะแล้วเดี๋ยวอาจจะแวะไปมอหินขาวสักนิดนึงแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบายนี่อิ่มนะจริงๆโอ้ยแต่แบบกลัวแม่ค้าน้อยใจอืมแซ่บ